ผู้ที่ท่านใดที่มีตัวเป็นสัตว์แล้วควรจะเป็นสิ่งของและสิ่งของนั้นห้ามมีก็คือยืนให้พ้นกล่องแผ่นปูนนะไม่ใช่แผ่นไม้นะแผ่น2 แผ่น